ปลอดภัยไว้ก่อนสวัสดีค่ะพบกับครูกุ๊กกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะวันนี้ครูกิ๊กก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของอันตรายจากสัตว์มีพิษนะคะวันนี้เราไปดูกันว่ามีสัตว์มีพิษอะไรบ้างแล้วเด็กๆรู้จักสัตว์มีพิษอะไรบ้างนะติ๊กตอกไหนลองบอกครูกิ๊กมาคนละ3ตัวนะคะเด็กๆช่วยกันตอบครูกิ๊กนะคะตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเมื่อเข้าสู่หน้าฝนก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆทั้งสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษเขาก็จะหาที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยซึ่งที่ปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือบ้านของเรานั่นเองค่ะเด็กๆต้องคอยระมัดระวังนะคะและดูแลบ้านของตัวเองให้ดีเราจะมีวิธีจัดการกันยังไงเราไปดูกันได้เลยค่ะงูไม่แปลกที่เราจะพบงูเข้ามาในบ้านในช่วงหน้าฝนก็เพราะบ้านเป็นที่พักพิงหลบฝนได้เป็นอย่างดียิ่งรกยิ่งมืดยิ่งชอบแถมถ้ามีแหล่งอาหารชั้นยอดอย่างหนูหรือสัตว์เล็กน้องงูมาแน่นอนอย่าให้บ้านเรามีหนูดังนั้นเศษขยะต่างๆมัดปากถุงและนำไปทิ้งให้เรียบร้อยทุกวันเก็บกวาดทั้งในบ้านให้เรียบร้อยอย่าให้มีซอกหลืบให้มีสัตว์มาหลบได้และภายในสวนก็ควรตัดแต่งต้นไม้สนามหญ้าทางเดินไม่ให้รกเข้าไว้พื้นที่รกและสงบเป็นที่อยู่ระดับ5 ดาวสำหรับงูเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไวมากแต่โชคดีที่สายตามันไม่ดีเท่าไหร่ถ้าบังเอิญเดินไปเจองูเข้าให้เราอยู่นิ่งๆคอยดูท่าทีและค่อยๆเดินออกห่างอย่างช้าๆอย่าพยายามจะจับด้วยตัวของเราเองต้องให้เป็นเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นโทรเรียกหน่วยกู้ภัยโทร199หรือ1784สายด่วนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเรียกผู้มีประสบการณ์มาจัดการดีกว่านะคะความชื้นเป็นสิ่งที่ตะขาบชื่นชอบช่วงนี้หน้าฝนต้องระวังเป็นพิเศษตะขาบจะมาตามท่อระบายน้ำที่เปียกชื้นต้องดูแลเก็บกวาดให้สะอาดจัดให้โล่งโปร่งผึ้งและตัวต่อแมลงตัวเล็กมีพิษรุนแรงแถมยังจัดการยากเพราะเดาใจกันยากเหลือเกินแต่ไม่ต้องกังวลมาดูวิธีการจับแมลงตัวน้อยกันได้อย่างปลอดภัยการป้องกันก่อนผึ้งหรือตัวต่อเข้าบ้านแขวนถุงน้ำขวดน้ำสิ่งของสะท้อนแสงด้วยดวงตาที่มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเมื่อมันเห็นแสงสะท้อนวิบวับก็จะไม่เข้าใกล้เพราะคิดว่าแสงเหล่านี้อาจเป็นอันตรายได้มันจึงบินหนีไปสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์มีพิษวิธีการป้องกันสัตว์มีพิษไม่ให้เข้าใกล้ตัวเรากันไปแล้วนะคะหวังว่าเด็กๆจะนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะยิ่งใครไปอยู่สวนนะคะต้องระวังพวกแมลงให้ดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย